ค่ะเครื่องหมายวรรคตอนเครื่องหมายที่3นะคะที่เรานิยมใช้ในภาษาไทยก็คือเครื่องหมายนี้ค่ะเราเรียกว่าเครื่องหมายจุลภาคหรือเครื่องหมายที่ใช้ขั้นข้อความนั่นเองค่ะตัวนี้จะใช้ระหว่างคำนะคะขั้นข้อความระหว่างคำนะคะหรือขั้นเป็นข้อความเช่นนะคะเขียนขั้นคำอย่างเช่นกร่อนแปลว่าหมดไปสิ้นเปลืองล่อยหลอเราจะใช้ตัวนี้นะคะขั้นระหว่างคำที่อธิบายความหมายนั่นเองนะคะเราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าจุลภาคนะจ๊ะ